ได้เห็นเขาบอกคนกรุงถ้าจะเฮลั่นกับงานนี้ครับ Grab จะถูกกฎหมายแล้วครับคุณผู้ชมคาดว่าจะเริ่มบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ได้มีนาคมปีหน้าประกาศเป็นกฎกระทรวงให้ Grab ถูกกฎหมายคำว่า Grab ถูกกฎหมายนั่นหมายความว่ารถยนต์ส่วนบุคคลป้ายดำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลจะสามารถวิ่งรับผู้โดยสารได้แล้วนะฮะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยคุณจิรุตวิสารจิตรองปลัดกระทรวงคมนาคมครับออกมาเปิดเผยหลังจากที่ประชุมพูดคุยหารือกันในประเด็นนี้เนี่ยแหละฮะสรุปก็คือเดี๋ยวเขาจะเคาะออกมาเป็นหลักเกณฑ์ภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้หลังจากนั้นส่งครม.พิจารณาภายในสิ้นปีและคาดว่าจะประกาศเป็นกฎกระทรวงบังคับใช้ได้มีนาคม63ปีหน้านี่นับถอยหลังเลยนะฮะอยากให้ถูกกฎหมายในมุมของผู้บริโภคอย่างเราก็จะได้ใช้บริการเอาแต่ในมุมของพี่แท็กซี่ล่ะใช่ไหมฮะที่เขากว่าจะวิ่งออกมาเป็นรถสาธารณะได้นี่เขาต้องไปติดตั้งอะไรมากมายเสียเงินเยอะแยะแต่อยู่ดีๆรถป้ายดำจะมาวิ่งรับผู้โดยสารแข่งกับพวกเขาได้พวกเขาคิดเห็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยคุณจิรุตรองปลัดกระทรวงคมนาคมบอกไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาวิ่งได้นะครับเดี๋ยวรอประกาศจากขนส่งทางบกคือเขาจะกำหนดหลักเกณฑ์เลยยกตัวอย่างเช่นรถที่จะไปรับผู้โดยสารถ้าเป็นป้ายดำจะต้องติดสัญลักษณ์ว่าอันนี้รับบริการรับผู้โดยสารนะให้รู้ว่ารถคันนี้รับผู้โดยสารได้และอาจจะต้องเข้าไปตรวจกับขนส่งทางบกต้องติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวขนส่งจะเคาะและห้ามวิ่งอยู่ดีๆไปวิ่งแข่งกับแท็กซี่คือโบกมีคนโบกไปรับผู้โดยสารทั่วไปไม่ได้ต้องผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นอันนี้คือเบื้องต้นนะฮะที่ยกตัวอย่างเท่านั้นแต่กฎชัดๆเนี่ยเดี๋ยวทางขนส่งทางบกจะเคาะออกมาอีกทีคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเขาพาดหัวข่าวกันว่าคนกรุงเฮลั่นใช้คำว่าเฮค่ะในมุมผู้บริโภคมันแน่อยู่แล้วเรามีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะแต่อีกมุมหนึ่งอย่างแท็กซี่เห็นใจเขาบ้างไหมหรือยังไงแต่บางคนก็จะบอกว่าพี่แท็กซี่พี่ก็ไปอยู่กับ Grab ซะสิใช่ไหมฮะพี่ก็ไปลงทะเบียนร่วมกับ Grab ซะสิพี่ก็จะสามารถใช้บริการผ่านทางแอปพลิเคชันได้วินวินหรือเปล่าแสดงความคิดเห็นกันได้หรือจะคุยกันเรื่องของสภาพอากาศหน่อยก็ได้คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็ทำเอาต้องเตรียมรับมือกันอีกครั้งหรือไม่เพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนบอกว่าประเทศไทยต้องเตรียมรับมือกับพายุลูกใหม่อีกแล้วครับคาดว่าจะเข้ามาอีก1ลูกภายในเดือนกันยายนนี้และคาดว่าจะส่งผลกับภาคกลางและภาคใต้นะฮะนี่เราโดนไป2ลูกแล้วที่ได้รับผลกระทบคือโพดุลแล้วก็อีกลูกหนึ่งคือคาจิกินี่กำลังจะมีอีก1ลูกโดยรัฐมนตรีเกษตรเป็นคนบอกนะครับว่าให้เตรียมการรับมืออีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมรับมือก็คือคนที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาครับเนื่องจากเมื่อวานนี้อธิบดีกรมชลประทานคุณทองเปลวกองจันทร์บอกแล้วนะฮะเขื่อนเจ้าพระยารับน้ำเหนือมาระบายน้ำเพิ่มขึ้นวันก่อนนี้750ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อวานล่าสุดนะฮะตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเป็น898ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในอัตราที่ปล่อยท้ายเขื่อนเจ้าพระยาส่งผล7จังหวัดครับอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาและลพบุรีขอให้เตรียมการรับมือนะฮะน้ำเหนือมาเขื่อนเจ้าพระยาต้องเร่งการระบายน้ำออกดังนั้น7จังหวัดเหล่านี้เตรียมการรับมือด้วยครับ